จะเป็นยังไงถ้าผมเอา Honda Wave 125i มาปะทะกับ Ford Ranger Raptor ดุดันไม่เกรงใจใคร V6 ไบเทอร์โบคันไหนจะทำเวลา402 เมตรหรือว่า1/4 ไมล์ได้ดีกว่ากันวันนี้ผมจะพาไปชมกันครับสำหรับ Ford Ranger Raptor V6 นะครับใช้เครื่องยนต์เบนซิน6สูบ 3.0 ลิตรไบเทอร์โบให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่397แรงม้าแรงบิด583นิวตันเมตรระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับเราสามารถปรับเป็น all wheel drive หรือว่า rear wheel drive ได้จับคู่มากับเกียร์10 สปีด e shifter 0-100 Ford Motor เคลมไว้ 6.82 วินาทีน้ำหนักอยู่ที่ 2,310 กิโลกรัมหรือว่าประมาณ 2.3 ตันนั่นเองโฉมนี้นะครับออกมาเมื่อปี 2022 อัตราส่วนแรงม้าต่อน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 0.17 แรงม้าต่อ 1 กิโลกรัมนะครับแล้วก็ราคาคันนี้ต้องบอกว่าดีมากนะครับเป็นกระบะที่ราคาต่ำกว่า2ล้านแต่ได้เครื่อง V6 ไบเทอร์โบนะครับแรงม้าเกือบ400แรงม้านะครับราคาอยู่ที่ 1,919,000 บาทส่วนเพื่อนๆจะหามือ2ได้อยู่ในราคาประมาณสัก 1,750,000 บาทมาดูที่รถผมกันหน่อยคันนี้นะครับคือ Honda Wave 125i ใช้เครื่องยนต์เบนซิน4จังหวะแบบ Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยอากาศความจุกระบอกสูบก็อย่างที่ผมบอกเลยครับ 125i ก็125 cc แต่จริงๆเลขเป๊ะๆของเขาอยู่ที่ 124.99 cc นั่นเองครับใช้เกียร์โรตารี่หรือว่าเกียร์วน4จังหวะให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 9.96 แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาทีน้ำหนักคันนี้นะครับอยู่ที่ไม่เกิน100กิโลหรือว่า97กิโลกรัมบวกผมไปอีกสัก60ก็น่าจะอยู่ประมาณ150กว่าอัตราแรงม้าต่อน้ำหนักนะครับคันนี้อยู่ที่ 0.10 แรงม้าต่อ1กิโลกรัมนะครับออกมาเมื่อปี 2010 นั่นเองตอนนี้ก็หาซื้อไม่ได้นะครับเป็นแรร์ไอเทมนะแต่ถ้าเพื่อนๆหามือ2ก็ดูสักราคา 18,000 แล้วแต่สภาพนั่นเองเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับฟังซาวด์เช็คกันหน่อยส่วนสเปครถผมมีชาร์จไปตรงนี้เพื่อนๆกดหยุดดูได้เลยครับอาจจะต้องให้นักขับมีอาชีพนะครับที่เขาขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วมาขับให้ก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนหน้าที่มาขับ Ford Ranger Raptor นะครับผมน่าจะขับรถ4ล้อได้ดีกว่าก็ไม่ได้เสียใจอะไรนะครับเพราะว่ามันต้องใจถึงจริงๆนะครับเพื่อนๆคือมันขับยากอะแค่ออกตัวก็แพ้แล้วครับไปดูกัน
น่าจะเป็นการขับแบบไม่ปราณีพี่เวฟ125ไอเกินไปเดี๋ยวเราจะปรับเป็นขับ2แล้วกันให้มันแบบใกล้เคียงสูสีกันหน่อยนะใช่แล้วครับพอดีเลยแค่ออกตัวนี้มันมากเลยไม่เหลือนะครับทิ้งฟอร์ดเรนเจอร์แรปเตอร์นี่มันแรงจริงๆนะครับเพื่อนๆแต่ไม่ธรรมดานะครับเสียดายพี่เขาไม่ได้ออกยกล้อให้เราดูด้วย เรามาสรุปกันนะครับเพื่อนๆว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างสำหรับคู่นี้เพื่อนๆก็คงจะสงสัยว่าเราเอามาวิ่งกันได้ยังไงซึ่งผมก็ต้องบอกเหมือนกันนะครับว่าผมก็สงสัยเหมือนกันแต่จริงๆแล้วเพื่อนๆเคยมีประสบการณ์ที่ว่าเราขับรถอยู่บนทางหลวงชิวๆแล้วอยู่ๆมีน้องๆจากไหนไม่รู้นะครับสายซิ่งบิดบอกเร็วเหมือนจรวดทางเรียบทิ้งเป็นทุ่งมองไม่เห็นฝุ่นกันบ้างไหมล่ะครับและทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดไปก็คือที่มาของคลิปนี้สำหรับรอบแรกนะครับ Honda Wave 125i ที่มีสีสันสดใสจี๊ดจ๊าดผมก็อยากจะขอลองขับให้เป็นการเปิดประสบการณ์ดูว่ามันเป็นยังไงก็ต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่าไม่ให้รอดโดยที่เราจะขับมอเตอร์ไซค์ให้ออกตัวให้ดีมีประสิทธิภาพนั้นเราจำเป็นจะต้องมีประสบการณ์กับความคุ้นชินกับการขับขี่รถ2ล้อที่ค่อนข้างโปรเฟชชั่นอลดังนั้นนะครับผมจึงต้องหลีกทางให้พี่เจ้าของน้อง Honda Wave 125i คันนี้ผู้มากประสบการณ์ผ่านมามากมายหลายสมรภูมิไม่ว่าจะเป็น Midnight Run กิจกรรมยืดเส้นยืดสายหลังเที่ยงคืนที่ส่วนใหญ่จะไปจบที่วงแตกและแหกด่านล้อเล่นนะครับหรือขับคุยซิ่งดันโลยาวๆตั้งแต่เมืองใหม่สมุทรสาครไปจบที่ปลายทางหาดบางแสนจังหวัดชลบุรีพี่เขาก็วัดมาแล้วล้อเล่นนะครับกลับมาเข้าเรื่องดีกว่าครับโดยที่ Ford Ranger Raptor 3.0 V6 ทำเวลาในระยะทาง402เมตรหรือว่า1/4 ไมล์โดยการออกตัวแบบขับเคลื่อนล้อหลังในรอบที่3เวลาที่ดีที่สุดอยู่ที่ 14.80 วินาทีส่วนน้อง Honda Wave 125i ที่ทำเวลาได้ดีที่สุดอยู่ในรอบที่3เช่นกันก็คือตามมาในเวลา 17.44 วินาทีซึ่งเพื่อนๆจะเห็นในช่วง 3-4 วินาทีแรกของการออกตัวในรอบที่3ที่ผมปรับน้อง Raptor เป็นขับหลังก็ทำให้น่าลุ้นอยู่ในช่วงต้นๆที่น้อง Honda Wave 125i ก็ออกได้ดีตีคู่ข้างๆมากับ Raptor ได้ในระยะสั้นๆแต่พอน้อง Ford Ranger Raptor Traction เริ่มจับแรงม้าลงพื้นได้เต็มๆแต่ระดับความเร็วจากเกียร์1ขึ้นเกียร์2ก็เริ่มทิ้งห่างลากยาวไปแบบสมูทก็น่าจะไม่แปลกใจเท่าไหร่เพราะเขามีตั้ง10เกียร์เอาจริงๆคู่นี้เพื่อนๆก็อาจจะไม่ได้ข้อมูลอะไรเท่าไหร่ยกเว้นความสนุกและความอยากรู้อยากเห็นส่วนตัวของผมเองด้วยความที่ผมสงสัยมานานกับแก๊งรถซิ่ง2ล้อโดย EP ต่อไปที่น่าจะสร้างความตื่นเต้นให้เพื่อนๆมากกว่าคู่นี้ก็คือจะเป็นยังไงถ้าเราเอา Honda City 1.0 Turbo เดิมๆหรือว่า Honda Wave 125i แต่งซิ่งมาเจอกันในระยะทาง402เมตรหรือว่า Quarter Mile คันไหนจะทำเวลาได้ดีที่สุดถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงาน CSL Auto Time ด้วยนะครับส่วนเพื่อนๆอยากจะดูคลิปแดกคลิปไหนรุ่นไหนแข่งกับอะไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพวกเราใต้ล่างคลิปนี้ด้วยส่วนวันนี้ผมตัง CSL Auto Time คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ